มันเป็นไม้ที่เราจะเสียบไปให้มันยึดติดนะฮะก็จะใส่ตรงนี้ให้มันยึดติดมันก็ใส่ข้างใส่อย่างนี้ก็ได้ก็ใส่กันหน่อยก็ใส่ดีกว่าเหลือมากก็ไม่ดีนะครับเอามาจริงๆตัวนี้มีใส่ทีเลยเนาะ